เอ้สวัสดีจ้าอันนี้ที่ไหนครับน้ำตกเลยเลย โอเคน้ำตกเอราวัณนะครับมีสูงขึ้นไปข้างบนนู่นครับเดี๋ยวค่อยเดินไปครับอันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปฝูงปลาน้ำตกก่อนนะครับปลาที่นี่เชื่องมากเลยนะครับดูดิครับเล่นกับเด็กเลยตัวใหญ่ด้วยเคยเห็นอยู่นะครับหลายที่เลยปลาตรงน้ำตกแต่ที่นี่ตัวใหญ่มากครับนี่ครับนี่ก็มีนะครับเชื่องมากแล้วก็ตัวใหญ่มากครับถ่ายใกล้ๆนิดนึงมาอีกอาทิตย์อีกกี่เดือนเดี๋ยวย้อนจะเสร็จงานกว่าจะลงมาข้างล่างน้องสุดงานเด้อโอ้โหเก็บสวยมากนะ ร้อยโทรมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบ บอกเจ้าของเลยแล้วเพื่อน โอ้ไปแล้วครับเดินขึ้นไปเที่ยวข้างบนก่อนนะครับ